สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เอเชียทีนะครับคลิปนี้จะมาอัปเดตราคาเรือธงฟ้าเจ้าพระยานะครับผมว่าปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมซึ่งแต่ก่อนนะ40 บาทต่อท่านนั่นเอง40 บาทต่อคนนะครับผมมาคลิปนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตราคานะซึ่งนะครับผมช่วงนี้ราคาน้ำมันมันแพงเนาะไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นราคากันไหมนะครับผมส่วนเรือด่วนเจ้าพระยานะขึ้นราคา2 บาทนะครับผมส่วนเรือธงฟ้าเจ้าพระยาจะขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยครับท่าช้างครับกี่คนครับคนเดียวครับเรือมาแล้วนะครับราคาเดิมนะครับผมราคา40 บาทนะยังไม่ขึ้นนะครับผมสำหรับเรือธงฟ้าเจ้าพระยานะส่วนเรือด่วนเจ้าพระยานะขึ้น2 บาทนะครับผมแต่เรือนำเที่ยวไม่ขึ้นครับราคาเดิม40 บาทนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันเลยครับผมตอนนี้เวลาอยู่ที่6 โมงจะทุ่ม 1แล้วทุกคนนะจะมืดแล้วนี่ครับผมภาพบรรยากาศที่คึกคักมากนะครับผมอยู่ที่ท่าเรือเอเชียทีนะครับดูเอาทุกคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังจะขึ้นมาเอเชียทีก็เยอะนะผมกำลังจะลงเรือก็เยอะนะมาดูกันว่าผมจะได้ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ออกจากท่าเรือเอเชียทีแล้วนะครับมุ่งหน้าไปท่าเรือสาทรนะครับผมภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับก็ใกล้ที่จะมืดแล้วล่ะนะครับผม
ยากาศบอกเลยว่าอลังการสวยงามสุดๆนะครับ เราก็จะเห็นพวกเรือสำราญนะครับผม ตอนนี้เวลาเดี๋ยวก่อนนะขอดูเวลาให้ก่อน6 โมง 44 นาทีนะครับ โอ้สวยมากตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือสาทรแล้วนะครับ ก็น่าจะมารับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือสาทรเยอะแน่นอนผมว่าน่าจะเยอะนะดูก่อนว้าวสาทรสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือกรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือสาทร For passengers arriving สาทร Pier please stand by at the exit โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับตอนนี้รับนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะมากๆเลยครับแน่นๆเลยทีนี้แล้วก็จะไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ไอคอนสยามอีกนะครับผมดูเหมือนว่าจะมีเรือธงฟ้าเจ้าพระยากำลังจะเทียบท่าเรือสาทรอีกนะครับผมข้างหน้านั้นกำลังมานะครับโอ้โห ตอนนี้แน่นๆเลยครับผมชั้นดาดฟ้าของเรือนำเที่ยวเจ้าพระยาทุกคนสวยมากดูจากกล้องนี่สวยมากนะครับผมแต่ว่าไฟล์วิดีโอจริงๆจะสวยงามขนาดไหนนะ下不去了这个窗户要可以开。
โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมตอนนี้กำลังจะลงเรือครับโอ้โหเยอะมากแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นมาชั้นดาดฟ้าหรอกครับคนเต็มละ ไอคอนสยามจ้าไอคอนสยามไอคอนเกดับมาค่ะไอคอนสยามช้อปปิ้งมอลล์เกดับดาวเกดับดาวขบวนลงเยอะนะ แน่นๆครับแน่นๆเลยนะครับผมตอนนี้ ใช่